สลามสูตรหมาฝรั่งนะคะสลามสูตรหมาฝรั่งก็ง่ายๆนะคะนี่นะคะเป็นหมาฝรั่งนะหมาฝรั่งลูกกลมใครเคยกินบ้างคะนี่แล้วก็ไปละลายนะคะเดี๋ยวละลายเสร็จค่อยมาดูกันนะคะตอนนี้เราก็ละลายเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะจะยืดๆแบบนี้เลยนี่นะเป็นสลามที่ไม่ต้องเปลืองอะไรมากแค่หมาฝรั่งของเรานะคะไปละลายกับน้